รถย้อนสอน ไม่กล้า เดิน ขับ ไป ใช่นี่เดิน ขับ ไปทำ รถ งาน ย้อนสอนเรื่องนี้ก่อนก็ได้นัดหมายนี่ฟังดีๆวัยรุ่นเฟซบุ๊กทวิตเตอร์ดูเลยนะคะ ครับ ถ้ามีการนัดหมายเพื่อแข่งรถกันวันเทสเดย์ เหมือนมีการไปนัดกันจะในกลุ่มไลน์จะในแชทในอะไรถ้ามีหลักฐานใน Facebook เนี่ย5 คันขึ้นไปครับโดนเหมือนกันนะคะไอ้เรื่องแข่งรถนัดหมายกันเนี่ยนะคะโทษ2 ใน 3ของความผิดฐานแข่งรถในทางก็คือจำคุกไม่เกิน3 เดือนหรือปรับตั้งแต่ 5,000 ถึง 10,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับส่วนร้านไหนที่รับแต่งรถแข่งอะค่ะร้านที่รับแต่งนะฟังดีๆมีเยอะอยู่นะร้าน